ณคฤหาสน์ที่มั่งคั่งเมื่อภัยร้ายย่างกลายเข้ามาในคืนที่ไร้เจ้านายการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวจะพิสูจน์ทุกสิ่งบททดสอบแห่งความภักดีที่เดิมพันด้วยความไว้ใจได้เริ่มขึ้นแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับณชานเมืองอันเงียบสงบคฤหาสน์หลังใหญ่ของท่านเจ้าสัวตั้งตระหง่านอวดความมั่งคั่งอยู่บนเนินดินกว้างขวางสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ดูโออารับกับสนามหญ้าที่ได้รับการแต่งอย่างประณีตราวดั่งพรมกำมะหยี่สีเขียวสดทุกตารางนิ้วของอาณาบริเวณแห่งนี้ล้วนสะท้อนถึงระเบียบวินัยและฐานะของผู้เป็นเจ้าของแต่ผู้ที่ทำหน้าที่รักษาระเบียบและความปลอดภัยอย่างแท้จริงนั้นหาใช่เพียงคนสวนหรือพนักงานรักษาความปลอดภัยไม่แต่เป็นสี่ขาผู้ซื่อสัตย์นามว่าทองเอกสุนัขพันธุ์ไทยหลังอ่านสีน้ำตาลเข้มเจ้าของร่างกำยำสง่างามกำลังเดินตรวจตราอยู่รอบชายคาบ้านอย่างองอาจกลามเนื้อทุกมัดขยับเคลื่อนไหวอย่างมั่นคงในทุกย่างก้าวดวงตาสีนิลของมันกวาดมองไปรอบตัวอย่างระแวดระวังจมูกชื้นๆดมฟุตฟิตไปในอากาศเพื่อสำรวจหาสิ่งผิดปกตินี่คือกิจวัตรที่ทองเอกปฏิบัติด้วยความภักดีเสมอมามันคือผู้พิทักษ์แห่งคฤหาสน์คือความไว้วางใจที่ท่านเจ้าสัวมอบให้เป็นด่านแรกแต่ในขณะที่ทองเอกกำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันนั้นห่างออกไปไม่ไกลณโรงครัวที่แยกเป็นสัดส่วนและส่งกลิ่นหอมฉุยของอาหารลอยอบอวลออกมาตลอดวันเพชรฉายสหายสี่ขาอีกตัวหนึ่งกำลังปฏิบัติภารกิจของมันอยู่เช่นกันแต่เป็นภารกิจที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงสุนัขพันทางตัวเล็กขนปุยสีขาวราวปุยนุ่นกำลังนั่งทำตาแป๋วส่งสายตาอ่อนอ้อนปลิบๆไปยังป้าชื่นแม่ครัวใหญ่ร่างท้วมที่กำลังยืนหน้าเตาทอดหมู3 ชั้นกระเทียมพริกไทยในกระทะร้อนชาเสียงน้ำมันเดือดดังสู้ซ่าพร้อมกับกลิ่นหอมที่ยั่วยวนจนเพชรฉายต้องแอบกลืนน้ำลายลงคอไปหลายเอือกแหมไอ้เพชรฉายเอ้ยเฝ้าทำตาละห้อยอีกแล้วนะเองนี่มันจริงๆเลยป้าชื่นเอ็ดเสียงดังแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความเอ็นดูเพชรฉายได้ทีก็ครางยิ้งๆในลำคอพร้อมกับสายหางปุกปุยไปมาอย่างสุดชีวิตมันรู้ดีว่าต้องใช้มารยาทไหนถึงจะได้ผลป้าชื่นตักหมูทอดชิ้นที่เหลืองกรอบกำลังดีขึ้นมาพักไว้บนจานมันคือชิ้นที่สวยที่สุดที่ป้าแก่ตั้งใจเก็บไว้ให้ท่านเจ้าสัวโดยเฉพาะอันนี้ของเจ้านายแกห้ามแตะเด็ดขาดนะป้าชื่นชี้หน้าคาดโทษก่อนจะนึกขึ้นได้ว้ายตายจริงลืมกระเทียมเจียวว่าแล้วร่างท้วมของแกก็หันหลังเดินไปหยิบโหลกระเทียมที่ฉันวางเครื่องปรุงซึ่งเป็นจังหวะเดียวที่เพชรฉายรอคอยมาตลอดในชั่วพริบตาที่ป้าชื่นละสายตาร่างเล็กๆที่ดูไม่มีพิษสงก็พลันปราดเปรี่ยวขึ้นมาทันทีเพชรฉายกระโจนขึ้นไปบนเก้าอี้ไม้ใกล้ๆก่อนจะยื่นหน้าไปคาบหมูทอดชิ้นงามแล้วกระโดดลงมาอย่างนิ่มนวลมันรีบวิ่งไปแอบอยู่ใต้โต๊ะไม้ตัวใหญ่กลางครัวโดยที่ทุกอย่างเกิดขึ้นเงียบกริบและรวดเร็วจนน่าทึ่งเมื่อป้าชื่นหันกลับมาพร้อมโหลกระเทียมเจียวในมือก็ต้องเบิกตากว้างด้วยความตกใจอ้าวแล้วหมูของท่านเจ้าสัวหายไปไหนล่ะเนี่ยเสียงแหลม8 หลอดของป้าชื่นดังลั่นต้องเป็นฝีมืออีแมว3 สีตัวนั้นแน่เลยชอบนักนะมาขโมยของกินเนี่ยเดี๋ยวเธอหน้าแม่จะจับทำปลาแห้งให้หมดเลยใต้โต๊ะนั้นเพชรฉายกำลังลิ้มรสชาติแห่งชัยชนะอย่างอร่อยมันหลับตาพริ้มเคี้ยวหมูทอดกรอบๆอย่างมีความสุขโดยไม่สนใจเสียงโวยวายของป้าชื่นเลยแม้แต่น้อยและในจังหวะนั้นเองทองเอกที่เดินตรวจตรามาถึงบริเวณโรงครัวพอดีก็ได้ยินเสียงเอะอะจึงชะโงกหน้าเข้ามาดูภาพที่มันเห็นคือป้าชื่นที่กำลังเท้าสะเอวชี้หน้าด่าลมด่าแล้งและเพชรฉายที่กำลังแอบเลียปากแผลบๆอยู่ใต้โต๊ะทองเอกถอนหายใจออกมาเบาๆแล้วส่ายหน้าอย่างระอามันรู้ความจริงทั้งหมดแต่ก็รู้เช่นกันว่าความน่ารักของเพชรฉายคือเกราะกำบังชั้นดีที่ไม่มีใครทำลายได้ตกเย็นวันนั้น
หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยท่านเจ้าสัวได้ออกมานั่งพักผ่อนที่เก้าอี้หวายตัวโปรดตรงชานเรือนท่านเรียกสุนัขทั้งสองให้เข้ามาหาทองเอกเดินเข้ามาหมอบข้างๆอย่างสงบเสงี่ยมขณะที่เพชรฉายวิ่งเข้ามาคลอเคลียที่ขาอย่างประจบประแจงท่านเจ้าสัวลูบหัวของพวกมันทั้งสองเบาๆด้วยความรักก่อนจะเปรยขึ้นมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่แฝงไปด้วยความหมายทองเอกเพชรฉายพรุ่งนี้ข้าต้องเดินทางไปค้างที่ต่างเมือง1 คืนนะข้าฝากพวกเจ้าช่วยกันดูแลบ้านให้ดีด้วยล่ะท่านเจ้าสัวหยุดไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อโดยเฉพาะของสำคัญในห้องหนังสือของข้าแววตาของท่านมองตรงไปยังทองเอกอย่างเต็มเปี่ยมด้วยความไว้วางใจทว่าในมุมมืดนั้นหางตาของเพชรฉายกลับเหลือบมองไปยังประตูห้องหนังสือบานใหญ่ด้วยแววตาที่ฉายแววสงสัยใคร่รู้และเจ้าเล่ห์อย่างน่าประหลาดแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องกระทบตัวคฤหาสน์หลังงามแต่บรรยากาศในเช้าวันนี้กลับดูแตกต่างไปจากทุกวันเสียงเครื่องยนต์ของรถคันหรูค่อยๆดังห่างออกไปจนลับหายไปจากโสตประสาทเป็นสัญญาณว่าท่านเจ้าสัวได้ออกเดินทางไปแล้วทันทีที่รถของผู้เป็นนายลับโค้งถนนไปบรรยากาศที่เคยเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นและเกรงใจก็คลายตัวลงอย่างเห็นได้ชัดเหล่าคนรับใช้ต่างแยกย้ายกันไปทำงานของตนด้วยท่าทีที่ผ่อนคลายลงเล็กน้อยและเมื่อปราศจากสายตาอันเฉียบคมของท่านเจ้าสัวแล้วทั้งหลังก็พลันเงียบเหงาลงถนัดตาสำหรับทองเอกความเงียบนี้คือภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งยิ่งขึ้นมันเดินตรวจตราอาณาบริเวณกว่าเดิมหลายเท่าแต่สำหรับเพชรฉายแล้วนี่คือโอกาสทองที่สวรรค์ประทานมาให้โดยแท้ดวงตากลมโตของมันเปล่งประกายแพรวพราวราวกับนักวางแผนสัญชาตญาณความตะกละในตัวมันกำลังส่งเสียงร้องเรียกหาอิสรภาพและเป้าหมายในวันนี้ก็ยิ่งใหญ่กว่าเศษหมูทอดเมื่อวานหลายเท่านักกลิ่นหอมของเครื่องเทศและเนื้อไก่ที่กำลังถูกย่างบนเตาถ่านลอยลมมาจากโรงครัวมันคือกลิ่นไก่ย่างสมุนไพรสูตรเด็ดของป้าชื่นที่วันนี้ตั้งใจทำเป็นพิเศษสำหรับมื้อค่ำของเหล่าคนรับใช้กลิ่นตะไคร้ขมิ้นและพริกไทยดำที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวนั้นช่างรุนแรงและยั่วยวนเสียจนเพชรฉายทนไม่ไหวอีกต่อไปแผนการใหญ่ได้ถูกร่างขึ้นในหัวของมันอย่างรวดเร็วมันจะต้องชิงไก่ย่างชิ้นที่งามที่สุดมาครองให้จงได้เพชรฉายเริ่มต้นภารกิจด้วยความรอบคอบมันใช้ร่างเล็กๆที่เป็นประโยชน์หลบหลีกสายตาของผู้คนอย่างเชี่ยวชาญมันวิ่งลัดเลาะไปตามแนวพุ่มไม้เตี้ยๆใช้กระถางต้นไม้ใหญ่เป็นที่กำบังและเคลื่อนไหวเงียบกริบราวกับนินจาไร้เงามันเข้าใกล้โรงครัวมากขึ้นเรื่อยๆหัวใจดวงน้อยเต้นระทึกด้วยความตื่นเต้นอีกเพียงนิดเดียวเท่านั้นมันเห็นช่องเล็กๆใต้รั้วไม้ระแนงกั้นเขตโรงครัวซึ่งใหญ่พอที่ตัวมันจะมุดผ่านเข้าไปได้ป้าชื่นกำลังง่วนอยู่กับการเตรียมน้ำจิ้มแจ่วโดยหันหลังให้กับประตูเพชรฉายย่อตัวลงต่ำเตรียมพร้อมที่จะพุ่งทะยานเข้าไปสู่ขุมทรัพย์แต่แล้วในจังหวะนั้นเองเงาขนาดใหญ่ก็ทับลงบนร่างของมันจนมิดทองเอกได้มายืนขวางหน้ามันไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้สุนัขหลังอ่านผู้พักดีไม่ได้เห่าหรือส่งเสียงใดๆมันเพียงแค่ยืนนิ่งๆจ้องมองมายังเพชรฉายด้วยสายตาที่เรียบเฉยแต่กดดันอย่างมหาศาลก่อนจะส่งเสียงในลำคอเบาๆแต่มันคือเสียงขู่คำรามที่หนักแน่นและชัดเจนที่สุดเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายว่าอย่าได้คิดทำอะไรไม่ดีไม่งามแต่ดูเหมือนความหิวจะเอาชนะสามัญสำนึกของเพชรฉายไปจนหมดสิ้นมันทำเป็นไม่สนใจยืดอกเชิดหน้าใส่แล้วพยายามมุดรั้วเข้าไปให้ได้ทองเอกจึงขยับตัวตามมาขวางไว้อีกครั้งสถานการณ์ตึงเครียดพลันบังเกิดขึ้นสุนัขทั้งสองยืนจ้องหน้ากันเขม็งอยู่กลางลานดินไม่มีใครยอมใครและในขณะที่สุนัขทั้งสองกำลังเผชิญหน้ากันอยู่นั้นพวกมันไม่รู้ตัวเลยแม้แต่น้อยว่าทุกการกระทำของพวกมัน
ได้ตกอยู่ในสายตาของใครคนหนึ่งที่นอกรั้วคฤหาสน์บริเวณพุ่มเฟืองฟ้าหนาทึบมีร่างของชายคนหนึ่งยืนซุ่มดูอยู่เงียบๆเสื้อผ้าของเขาดูหม่อมแมมแต่ดวงตาของเขากลับคมและเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์เขาสังเกตพฤติกรรมที่แตกต่างกันสุดขั้วของสุนัขทั้งสองอย่างพินิจพิเคราะห์ก่อนที่มุมปากของเขาจะค่อยๆยกขึ้นเป็นรอยยิ้มอย่างพึงพอใจชายลึกลับคนนั้นล้วงหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กที่เยินจนเกือบขาดออกจากกระเป๋ากางเกงพร้อมกับดินสอสั้นกุดเขาขีดเขียนอะไรบางอย่างลงไปอย่างรวดเร็วก่อนจะใช้นิ้วที่ดำคล้ำด้วยคราบดินวงกลมล้อมรอบชื่อที่เขาเพิ่งจดลงไปชื่อเพชรฉายจากนั้นเขาก็พึมพำกับตัวเองด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่แฝงไปด้วยความมั่นใจว่างานนี้ดูจะง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเขาเป็นใครกันแน่และแผนการที่เขากำลังวางแผนอยู่นั้นมันคืออะไรกันเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปความมืดและความเงียบก็ค่อยๆคืบคลานเข้ามาปกคลุมคฤหาสน์หลังใหญ่อย่างรวดเร็วแสงจันทร์นวลส่องกระทบลงมาอาบไล้สนามหญ้าและยอดไม้ให้กลายเป็นสีเงินยวงวังเวงจับตาบรรดาคนรับใช้ต่างแยกย้ายกันเข้าห้องพักของตนเองเหลือไว้เพียงแสงไฟสลัวจากตัวอาคารหลักที่ยังคงเปิดอยู่เสียงจิ้งหรีดร้องระงมให้ยิ่งดูสงัดวังเวงใจท่ามกลางความเงียบสงบนั้นทองเอกยังคงปฏิบัติหน้าที่ของมันอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยร่างสูงใหญ่สง่างามของมันเดินวนไปรอบๆตัวบ้านอย่างช้าๆแต่มั่นคงประสาทสัมผัสทุกส่วนตื่นตัวเต็มที่หูของมันตั้งชันขึ้นรับฟังทุกเสียงที่ผิดปกติจมูกของมันคอยดมกลิ่นแปลกปลอมที่อาจลอยมากับสายลมสำหรับทองเอกแล้วค่ำคืนที่ไร้เจ้านายคือค่ำคืนที่มันต้องทำงานหนักเป็น2 เท่าผิดกับเพชรฉายโดยสิ้นเชิงสุนัขขนปุยจอมตะกละนอนกระสับกระส่ายอยู่เบาะนุ่มๆของมันตรงมุมระเบียงท้องของมันร้องครวญครางไม่หยุดหย่อนความพ่ายแพ้ในภารกิจขโมยไก่ย่างเมื่อตอนกลางวันยังคงสร้างความเจ็บใจให้มันไม่หายความหิวโหยทำให้มันข่มตาหลับไม่ลงได้แต่พลิกตัวไปมาพร้อมกับจินตนาการถึงอาหารเลิศรสต่างๆอย่างทรมานใจและแล้วในตอนนั้นเองท่ามกลางความเงียบสงัดมีเสียงวัตถุบางอย่างแหวกอากาศก่อนจะตกลงบนพื้นหญ้าอันนุ่มนิ่มดังตุ๊บเพชรฉายสะดุ้งสุดตัวหูของมันตั้งชันขึ้นทันทีมันค่อยๆย่องไปที่ริมระเบียงแล้วชะโงกหน้ามองลงไปและสิ่งที่มันเห็นก็ทำให้ดวงตาของมันเบิกกว้างจนแทบจะถลนออกมาจากเบ้าบนผืนหญ้าที่อาบแสงจันทร์นั้นมีเนื้อย่างชิ้นโตพิเศษวางอยู่มันไม่ใช่เศษเนื้อธรรมดาแต่เป็นเนื้อสันติดมันที่ถูกย่างมาอย่างพอดีส่งกลิ่นหอมฟุ้งตลบอบอวนไปทั่วบริเวณมันเป็นกลิ่นหอมที่แปลกใหม่ที่เพชรฉายไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนในชีวิตกลิ่นเนื้อช่ำๆที่ผสมผสานกับกลิ่นเครื่องเทศอ่อนๆและกลิ่นควันไฟจางๆนั้นมันช่างรุนแรงและเย้ายวนเสียจนสติสัมปชัญญะของเพชรฉายขาดผึ่งลงในทันทีสัญชาตญาณความตะกละเข้าครอบงำทุกอนูในร่างกายมันลืมสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างลืมคำเตือนของทองเอกลืมหน้าที่เฝ้าบ้านมีเพียงภาพเนื้อชิ้นนั้นที่หมุนวนอยู่ในหัวห้องห้องห้องเสียงเห่าเตือนของทองเอกดังขึ้นมาจากอีกฟากหนึ่งของสวนมันรับรู้ได้ถึงกลิ่นแปลกปลอมและวัตถุต้องสงสัยที่ปรากฏขึ้นอย่างผิดธรรมชาติแต่เสียงของมันก็ไม่สามารถทะลุผ่านม่านแห่งความอยากของเพชรฉายเข้าไปได้เลยแม้แต่น้อยเพชรฉายกระโจนลงจากระเบียงแล้ววิ่งตรงไปยังเป้าหมายของมันทันทีร่างสีขาวปุยของมันพุ่งทะยานไปบนผืนหญ้าราวกับลูกศรมันมาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเนื้อย่างชิ้นนั้นหัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นมันอ้าปากกว้างเตรียมที่จะงับรางวัลแห่งค่ำคืนนี้เข้าไปเต็มคำแต่แล้วในจังหวะนั้นเองบนยอดกำแพงหินปรากฏเงาร่างของชายผู้หนึ่งขึ้นไอเข้มอดีตคนสวนนั่นเองมันยืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าอาบแสงจันทร์เผยให้เห็นรอยยิ้มแสยะอย่างพึงพอใจแผนล่อเนื้อเข้าปากของมันสำเร็จผลอย่างงดงาม
ทว่าความดีใจของมันอยู่ได้เพียงชั่วครู่แผนการของมันก็พลันต้องชะงักเมื่อมีร่างสีน้ำตาลเข้มของสุนัขผู้ภักดีวิ่งปราดเข้ามาประจันหน้ากับมันอย่างรวดเร็วราวสายฟ้าฟาดทองเอกไม่รอช้ามันแยกเขี้ยวขาวับขู่คำรามเสียงดังลั่นก้องไปทั่วทั้งคฤหาสน์บัดนี้ศึกระหว่างโจรผู้บุกรุกและสุนัขผู้พิทักษ์ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วไอ้เข้มสะบดในใจอย่างหัวเสียเมื่อเห็นว่าแผนของมันผิดพลาดไปก้าวหนึ่งมันไม่คาดคิดว่าสุนัขหลังอ่านตัวนี้จะซื่อสัตย์และฉลาดกว่าที่ประเมินไว้มากนักแต่ในฐานะโจรผู้มีประสบการณ์มันย่อมมีแผนสำรองเตรียมไว้เสมอเอานี่ไปกินซะไอ้เข้มตะคอกพร้อมกับล้วงเอาเนื้อย่างอีกชิ้นที่ใหญ่และหอมกว่าเดิมออกมาจากย่ามแล้วโยนไปทางทองเอกมันหวังว่าเหยื่อล่อชั้นเลิศชิ้นนี้จะสามารถซื้อเวลาให้มันได้บ้างแต่มันคิดผิดทองเอกไม่แม้แต่จะชายตามองเนื้อชิ้นนั้นเลยแม้แต่น้อยในสายตาของมันตอนนี้มีเพียงผู้บุกรุกที่เป็นภัยต่อบ้านของเจ้านายเท่านั้นสิ้นเสียงคำรามครั้งสุดท้ายร่างกำยำของมันก็พุ่งทะยานเข้าใส่ไอ้เข้มอย่างไม่ลังเลไอ้เข้มตกใจสุดขีดรีบยกกระสอบป่านเก่าๆที่เตรียมมาใช้เป็นอาวุธขึ้นมาป้องกันตัวการต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดท่ามกลางแสงจันทร์สลัวไอ้เข้มเหวี่ยงกระสอบฟาดใส่ทองเอกครั้งแล้วครั้งเล่าแต่สุนัขผู้ภักดีก็ใช้ความปราดเปรียวพลิกตัวหลบหลีกได้อย่างฉิวเฉียดเสียงขู่คำรามในลำคอสลับกับเสียงเห่าก้องกังวานของทองเอกดังขึ้นไม่ขาดสายมันไม่ใช่แค่การเห่าอย่างไร้ทิศทางแต่เป็นการส่งสัญญาณเตือนภัยที่ดังและชัดเจนที่สุดหวังให้เสียงของมันทะลุเข้าไปถึงหูของใครสักคนในบ้านหลังนี้ตัดภาพกลับมาที่อีกมุมหนึ่งของสวนณใต้พุ่มเข็มที่ออกดอกสะพรั่งเพชรฉายกำลังเคลิบเคลิ้มอยู่กับรสชาติของเนื้อสวรรค์ที่เพิ่งผ่านลำคอของมันลงไปหลังจากที่มันจัดการเนื้อชิ้นนั้นจนหมดเกลี้ยงในเวลาไม่ถึงนาทีความสุขก็ล้นขึ้นมาจนเต็มหัวใจหนังท้องที่ตึงเปรี้ยทำให้หนังตาของมันเริ่มหนักอึ้งขึ้นมาอย่างประหลาดดวงตาที่เคยกลมโตสดใสเริ่มหรี่ปรือลงทีละน้อยโลกที่เคยชัดเจนเริ่มหมุนติ๋วๆและพร่าเลือนมันรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังล่องลอยอยู่ในความฝันฤทธิ์ของยานอนหลับอ่อนๆที่ไอ้เข้มผสมไว้อย่างชาญฉลาดเริ่มทำงานของมันแล้วเพชรฉายพยายามลุกขึ้นยืนแต่ขาทั้งสี่กลับอ่อนปวกเปียกไร้เรี่ยวแรงมันเดินโซซัดโซเซไปได้2-3 ก้าวก่อนจะล้มตัวลงนอนพื้นหญ้าอันนุ่มนิ่มเปลือกตาของมันปิดสนิทลงพร้อมกับเสียงลมหายใจที่เข้าออกอย่างสม่ำเสมอเพชรฉายได้จมดิ่งสู่ห้วงนิทราไปเรียบร้อยแล้วโดยไม่รับรู้ถึงการต่อสู้อันดุเดือดเลือดพล่านที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ไม่ไกลจากตัวมันเลยแม้แต่น้อยเสียงเห่าที่ไม่ยอมหยุดของทองเอกในที่สุดก็ทำหน้าที่ของมันได้สำเร็จไฟจากเรือนพักคนใช้ถูกเปิดขึ้นพรึบตามมาด้วยเสียงเอะอะโวยวายและเสียงเปิดประตูหน้าต่างดังขึ้นหลายบานเสียงแหลมของป้าชื่นดังนำมาก่อนใครเพื่อนการต่อสู้ที่ยืดเยื้อทำให้ข้าวของในสวนเริ่มได้รับความเสียหายกระถางต้นไม้ล้มระเนระนาดแปลงดอกไม้ที่เคยจัดไว้อย่างสวยงามก็เละเทะไม่มีชิ้นดีในที่สุดป้าชื่นและคนรับใช้ชายอีก2-3 คนก็ถือไฟฉายและไม้กวาดวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจเมื่อเห็นภาพคนร้ายกำลังต่อสู้กับสุนัขของบ้านทุกคนก็ส่งเสียงร้องออกมาอย่างตื่นตระหนกไอ้เข้มเห็นท่าไม่ดีแล้วมันรู้ว่าอีกไม่นานตัวเองจะต้องถูกรุมจับอย่างแน่นอนในเสี้ยววินาทีแห่งความตายนั้นมันจึงตัดสินใจเปลี่ยนแผนมันทิ้งการต่อสู้กับทองเอกที่กำลังชุนฉันไม่เลิกแล้วรวบรวมกำลังทั้งหมดวิ่งตรงไปยังเป้าหมายที่แท้จริงของมันทันทีนั่นคือหน้าต่างบานใหญ่ของห้องหนังสือท่านเจ้าสัวที่มันแอบใช้แฉลงงัดเตรียมการไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วทันทีที่ทองเอกเห็นว่าเป้าหมายของโจรไม่ใช่การหลบหนี
แต่เป็นห้องหนังสืออันเป็นหัวใจของบ้านสัญชาตญาณผู้พิทักษ์ของมันก็ลุกโชนขึ้นมาอย่างรุนแรงมันสลัดความเหนื่อยล้าทั้งหมดทิ้งไปแล้วรีบออกวิ่งตามไปอย่างสุดกำลังหมายจะเข้าสกัดขวางทางไอ้เข้มเอาไว้ให้ได้แต่แล้วความเจ็บแปลบที่แล่นปราดขึ้นมาจากขาหลังข้างหนึ่งก็ทำให้ร่างของมันชะงักไปชั่วขณะบาดแผลที่ได้จากการต่อสู้ก่อนหน้านี้เริ่มส่งผลเสียแล้วมันทำให้การเคลื่อนไหวของทองเอกช้าลงอย่างเห็นได้ชัดและช่องว่างเพียงเสี้ยววินาทีนั้นก็มากพอที่จะเปิดทางให้ไอ้เข้มทำตามแผนของมันได้สำเร็จร่างของไอ้เข้มปีนป่ายขอบหน้าต่างที่มันงัดแงะเตรียมไว้อย่างทุลักทุเลก่อนจะมุดตัวเข้าไปในห้องหนังสือได้เป็นผลสำเร็จเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจของป้าชื่นและเหล่าคนรับใช้ดังระงมขึ้นพร้อมกันแต่ก็ไม่มีใครเลยสักคนที่จะกล้าพอจะตามเข้าไปข้างในทุกคนได้แต่ยืนตัวสั่นงันงกด้วยความกลัวอยู่ภายนอกได้แต่หวังให้มีใครสักคนมาช่วยแต่ทองเอกไม่รอคอยความช่วยเหลือใดๆในสมองของมันตอนนี้มีเพียงคำสั่งเสียของท่านเจ้าสัวที่ดังก้องอยู่โดยเฉพาะของสำคัญในห้องหนังสือของข้าสุนัขผู้พักดีรวบรวมพละกำลังเฮือกสุดท้ายที่มีอยู่ทั้งหมดมันไม่สนใจความเจ็บปวดที่ขาอีกต่อไปแล้วร่างสีน้ำตาลเข้มของมันพุ่งทะยานไปข้างหน้าราวกับพายุก่อนจะกระโจนตามร่างของโจรเข้าไปในห้องหนังสือผ่านทางหน้าต่างบานเดียวกันอย่างไม่คิดชีวิตเสียงร้องโหยหวนของไอ้เข้มดังลั่นออกมาจากในห้องเมื่อคมเขี้ยวของทองเอกฝังลึกลงไปที่น่องขาของมันอย่างจังความเจ็บปวดฉับพลันทำให้โจรใจโฉดเสียหลักล้มลงไปกองกับพื้นอย่างแรงข้าวของบนโต๊ะทำงานของท่านเจ้าสัวกระจัดกระจายเกลื่อนกลาดและในจังหวะแห่งความโกลาหลนั้นเองเสียงเครื่องยนต์ของรถยนต์คันหรูก็แล่นเข้ามาจอดสนิทที่หน้าคฤหาสน์พอดีแสงไฟหน้าสาดส่องเข้ามาในตัวบ้านราวกับแสงจากสวรรค์ท่านเจ้าสัวกลับมาก่อนกำหนดตลอดการเดินทางท่านรู้สึกกระสับกระส่ายและสังหรณ์ใจไม่ดีอย่างบอกไม่ถูกจนในที่สุดก็ทนไม่ไหวและสั่งให้คนขับรถวกกลับบ้านทันทีและดูเหมือนว่าลางสังหรณ์ของท่านในครั้งนี้จะแม่นยำอย่างน่าใจหายเกิดอะไรขึ้นเสียงของท่านเจ้าสัวตะโกนถามทันทีที่ลงจากรถเมื่อเห็นเหล่าคนใช้ยืนกันอยู่ด้วยสีหน้าตื่นตระหนกท่านเจ้าสัวและคนขับรถไม่รอช้ารีบวิ่งเข้ามาในบ้านตามเสียงเอะอะโวยวายที่ดังออกมาจากห้องหนังสือทันทีภาพแรกที่ท่านเจ้าสัวได้เห็นเมื่อมาถึงคือความโกลาหลโอลหม่านทองเอกผู้ซื่อสัตย์ของท่านกำลังต่อสู้กับคนร้ายอยู่ในห้องหนังสือในสภาพที่บาดเจ็บและอ่อนแรงเต็มทีตัดกับภาพของเพชรฉายที่ยังคงนอนหลับไหลได้ไม่สติอยู่กลางสนามหญ้าด้านนอกอย่างสงบสุขแล้วสายตาของท่านก็เหลือบไปเห็นสิ่งที่สำคัญที่สุดกล่องกำมะหยี่สีแดงสดที่ขุนตาของสำคัญที่ท่านเจ้าสัวหวงแหนที่สุดซึ่งบรรจุนาฬิกาพกทองคำของบรรพบุรุษเอาไว้กำลังหลุดออกจากมือที่สั่นเทาของไอ้เข้มขณะที่มันล้มลงและลอยขวางอยู่กลางอากาศจับมันไว้เสียงตวาดกึกก้องของท่านเจ้าสัวดุจดั่งสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของทุกคนมันปลุกสติและเรียกความกล้าหาญของเหล่าคนรับใช้ให้กลับคืนมาในทันทีคนขับรถและคนสวนชายอีก2 คนไม่รอช้าพุ่งกรูเข้าไปรวบตัวไอ้เข้มที่กำลังพยายามจะยันกายลุกขึ้นหนีได้อย่างทันท่วงทีโจรผู้โชคร้ายหมดหนทางต่อสู้โดยสิ้นเชิงและถูกควบคุมตัวไว้ได้อย่างง่ายดายท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวายนั้นกล่องกำมะหยี่สีแดงสดได้สิ้นสุดการเดินทางกลางอากาศของมันลงอย่างนุ่มนวลที่สุดเมื่อมันตกลงบนพรมเปอร์เซียผืนหนาที่ปูอยู่กลางห้องมันไม่ได้รับความเสียหายหรือแม้แต่รอยขีดข่วนใดๆของล้ำค่าปลอดภัยดีแล้วทองเอกในสภาพที่อ่อนแรงเต็มทีค่อยๆพยุงร่างอันสะบักสะบอมของมันเดินกระเพลกเข้ามาหาท่านเจ้าสัวเลือดสีแดงสดไหลซึมออกมาจากบาดแผลที่ขาตาของมัน
ยังคงจับจ้องไปยังผู้เป็นนายอย่างไม่วางตาเมื่อมาถึงตรงหน้าเจ้านายที่รักยิ่งแล้วเรี่ยวแรงทั้งหมดที่เคยมีก็พลันหมดสิ้นลงร่างของมันลงไปนอนอย่างหมดแรงหอบหายใจอย่างหนักหน่วงท่านเจ้าสัวไม่สนใจสิ่งอื่นใดอีกต่อไปท่านรีบคุกเข่าลงไปข้างๆร่างของสุนัขผู้กล้าหาญแล้วเข้าสวมกอดมันไว้อย่างทนุถนอมที่สุดขอบใจเองมากทองเอกขอบใจเองมากจริงๆท่านเจ้าสัวกระซิบเสียงสั่นเครือความรักความขอบคุณและความภาคภูมิใจฉายอยู่ในทุกอนูของแววตาเมื่อเรื่องราวทุกอย่างสงบลงและตำรวจได้มารับตัวไอ้เข้มไปดำเนินคดีแล้วป้าชื่นจึงนึกขึ้นได้แล้วเจ้าเพชรฉายล่ะคะท่านเจ้าสัวมันหายไปไหนทุกคนจึงช่วยกันเดินหาและในที่สุดก็ไปเจอเพชรฉายนอนขดตัวอยู่ใต้พุ่มไม้นั่นเองมันเพิ่งจะตื่นนอนพอดีกำลังบิดขี้เกียจและหาวอดด้วยท่าทางงัวเงียก่อนจะวิ่งเข้ามาหาทุกคนพร้อมกับสายหางอย่างร่าเริงโดยไม่รู้เลยว่าหายนะกำลังจะมาเยือนตัวมันแล้วขณะที่มันวิ่งเข้ามาคลอเคลียนั่นเองท่านเจ้าสัวก็สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่มุมปากของเพชรฉายมีเศษเนื้อชิ้นเล็กๆสีคล้ำที่ดูน่าสงสัยติดอยู่ความจริงทั้งหมดจึงปรากฏขึ้นในบัดดลภาพของสุนัขตัวหนึ่งที่ต่อสู้อย่างไม่คิดชีวิตกับภาพของสุนัขอีกตัวที่นอนหลับอย่างสุขสบายท่านเจ้าสัวมองไปยังเพชรฉายด้วยแววตาที่เปลี่ยนไปมันไม่ใช่ความโกรธแต่เป็นแววตาแห่งความผิดหวังอย่างรุนแรงชนิดที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนเพชรฉายเมื่อได้สบตากับผู้เป็นนายมันก็รับรู้ได้ถึงกำแพงแห่งความเย็นชาที่ก่อตัวขึ้นมาทันทีหางที่เคยสายอย่างร่าเริงค่อยๆตกลงช้าๆหลังจากค่ำคืนอันยาวนานคืนนั้นผ่านพ้นไปทองเอกก็ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษที่แท้จริงของบ้านมันได้รับการรักษาบาดแผลอย่างดีที่สุดและรางวัลของมันก็คือการได้ย้ายเข้ามานอนบนเบาะนุ่มๆข้างเตียงของท่านเจ้าสัวได้กินอาหารชั้นเลิศทุกมื้อและที่สำคัญที่สุดมันได้รับความไว้วางใจอย่างเต็มเปี่ยมจากผู้เป็นนายจนหมดหัวใจในทางตรงกันข้ามเพชรฉายแม้จะไม่ถูกไล่ออกจากบ้านแต่มันก็เหมือนกับตายทั้งเป็นมันถูกย้ายให้ไปนอนเฝ้าอยู่แค่โรงรถเก่าๆท้ายสวนอันเงียบเหงาประตูที่เคยเปิดอ้ารับมันให้เข้าไปวิ่งเล่นในบ้านหรือเข้าไปออดอ้อนขอของกินในครัวได้ถูกปิดตายลงอย่างถาวรมันได้แต่เฝ้ามองความสุขสบายของทองเอกอยู่ห่างๆด้วยความริษยาและเสียใจในที่สุดมันก็ได้เรียนรู้แล้วว่าความสุขสบายและรสชาติอันหอมหวานเพียงชั่วครู่จากการขโมยนั้นไม่สามารถเทียบได้เลยแม้แต่น้อยกับไออุ่นแห่งความไว้วางใจที่มันได้ทำหล่นหายด้วยน้ำมือของตัวเองตลอดกาลนิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความซื่อสัตย์อาจไม่ใช่หนทางที่ง่ายที่สุดแต่เป็นหนทางเดียวที่จะสร้างความไว้วางใจที่ยั่งยืนการทำดีเพื่อหน้าที่โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนคือคุณค่าที่แท้จริงที่จะอยู่กับเราตลอดไปต่างจากความสุขจอมปลอมที่ได้มาจากการหลอกลวงซึ่งสุดท้ายแล้วก็จะนำมาซึ่งความว่างเปล่าขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้นะครับ